จะมาติดเครื่องกันครับมาดูกันครับ Honda ครับ6สูบนี่นะครับตัวนี้เป็น J เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูก่อนเป็น J35A ครับ J35A Honda นะครับมาดูกันครับเดี๋ยวเราจะติดเครื่องแล้ววันนี้นี่นะครับเดี๋ยวลืมต่อปั๊มติดแป๊ะมาแล้วนี่ครับ